สวัสดีค่ะมาพบกับแจ็คนะคะกับช่อง Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำบัตเตอร์ครีมค่ะเป็นบัตเตอร์ครีมสูตรสวิตเมอแรงบัตเตอร์ครีมนะคะสูตรนี้รสชาติหวานน้อยไม่เลี่ยนไม่ใส่เนยขาวนุ่มละมุนอร่อยมากๆค่ะที่สำคัญคือทำง่ายมากๆเลยนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเริ่มแรกเรามาเตรียมไข่ขาวก่อนค่ะใช้ไข่ขาวจำนวน100 กรัมน้ำหนักใกล้เคียงกับไข่เบอร์2นะคะจำนวน3 ฟองจากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะตามด้วยเกลือเสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใช้ตะกร้อมือคนไข่ขาวและน้ำตาลให้เข้ากันค่ะจากนั้นค่ะเราจะนำชามไข่ขาวไปตุ๋นบนหม้อน้ำร้อนค่ะต้มน้ำให้เดือดนะคะจากนั้นนำชามไข่ขาวไปวางบนหม้อค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายดีค่ะพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะเราก็จะยกชามไข่ขาวลงค่ะต่อไปเราจะนำไข่ขาวที่ได้ไปตีค่ะวันนี้จะใช้เป็นเครื่องตีมือถือนะคะหรือว่าใครจะใช้แบบตั้งโต๊ะก็ได้ค่ะตีไข่ขาวขณะที่เขายังร้อนอยู่ได้เลยนะคะตีจนกระทั่งไข่ขาวตั้งยอดและมีอุณหภูมิห้องนะคะในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้สปีดความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงค่ะตีจนกระทั่งตั้งยอดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปให้เราเตรียมเนยค่ะจะใช้เป็นเนยรสจืดนะคะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมก้อนเล็กๆใช้เนยอุณหภูมิห้องค่ะเปิดสปีดความเร็วปานกลางค่ะและทยอยใส่เนยลงไปค่ะทยอยใส่เนยลงไปครั้งละ 1-2 ก้อนเล็กนะคะแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ30 วิหรือจนกระทั่งเนยและไข่ขาวเข้ากันดีค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเนยหมดนะคะลักษณะของเนยที่ใส่นะคะจะเป็นเนยที่มีความนิ่มแต่ไม่เหลวค่ะและมีอุณหภูมิห้องค่ะเมื่อเราตีไปได้สักครึ่งทางส่วนผสมอาจจะเหลวนะคะไม่ต้องตกใจค่ะเมื่อเราใส่เนยไปจนใกล้จะครบแล้วเขาก็จะค่อยๆฟูขึ้นเองนะคะหลังจากใส่เนยไปจนหมดแล้วนะคะก็ให้เราหยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดชามหรือโถที่ใส่เนยค่ะจากนั้นก็ให้ใส่กลิ่นวานิลาหรือกลิ่นบัตเตอร์มิลค์นะคะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ 1-2 นาทีค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสวิตเมอแรงบัตเตอร์ครีมของเราทำง่ายและก็สะดวกมากๆค่ะสามารถนำไปตกแต่งเค้กได้ตามต้องการได้เลยนะคะหากต้องการผสมกับสีผสมอาหารก็สามารถใช้ได้ทั้งสูตรน้ำและสูตรเจลนะคะบัตเตอร์ครีมสูตรนี้มีความนุ่มละมุนรสชาติหวานน้อยไม่เลี่ยนและไม่มีส่วนผสมของเนยขาวค่ะสูตรนี้สามารถอยู่ในอุณหภูมิห้องได้นะคะโดยได้ทำการทดสอบไว้นอกตู้เย็นเป็นเวลา24 ชั่วโมงเขาก็ไม่เสียแล้วก็ไม่ละลายด้วยค่ะแต่ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นก็สามารถเก็บไว้ได้หลายวันเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ